วันนี้เราตื่นเช้าไปหาตลาดอาหารทะเลสดๆไกลกรุงเทพมาฝากทุกคนค่ะ100ก็มีนะคะกุ้ง75 บาทเองเหรอทำไมมันถึงถูกอ่ะแมงกะพรุนดองจืด55 บาทปูเราโลละ80นะปู135 บาทเป็นปูม้าร้านปลาทูนึ่งน่าทานมากเลย20 บาทก็มีนะคะกินตลาดนี้แค่40 บาท50 บาทก็มีนะคะไม่แพงมาซื้อกันได้นะปลาโอ80 บาทเท่านั้นปลาอินทรีโล200เองวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวบางปะกงใกล้กรุงเทพนิดเดียวค่ะมันมี2ตลาดที่อยู่ห่างกันแค่ 2.4 กิโลเมตรเท่านั้นเองเรามาดูกันว่าตลาดไหนน่าเดินกว่ากันค่ะตลาดล่างบางปะกงกับตลาดลาวเลือกไม่ถูกไปมา2ตลาดเลยละกันค่ะก่อนจะไปเที่ยวกันกดติดตามกด Subscribe ก่อนนะคะแล้วเราไปเริ่มกันที่ตลาดล่างบางปะกงค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดล่างบางปะกงค่ะเขาบอกว่าของทะเลถูกนะคะมาลองดูว่าถูกจริงไหมวันนี้ประมาณ6:30นะคะเดินเข้าตลาดมาแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะตรงเข้าไปเลยเดี๋ยวเราไปตามหาของทะเลสดกันค่ะเจอแล้วปลาตัวโตๆหมึกกระตออยู่ที่130นะคะกุ้งเล็กๆต่างๆกุ้งขาวกุ้งแม่น้ำอย่างนี้โลเท่าไหร่คะ280นะคะ250นะคะปลาเก๋าตัวใหญ่ๆอย่างนี้โหเรา150 บาทตัวใหญ่ๆอันนี้เรียกว่าปลาอะไรหูช้างโลละ80เท่านั้นเองนะคะทุกคน150นะคะเป็นกระพงธรรมชาติเลยอันนี้เป็นกระพงดำปะโลละ150เหมือนกันนะคะอันนี้กระพงแดง170 บาทสดๆเลยนะที่นี่มีแม่น้ำอยู่ข้างหลังขึ้นมาจากข้างหลังเลยกุ้งขาวอยู่ที่180นะคะ170โอ้กระพงเพียบหูมีตัวใหญ่ๆด้วยโลละ130นะคะตัวใหญ่อย่างนี้เลยปลากดต่างๆ35 บาทเท่านั้นอันนี้คือปลากุแล40 บาทสดมากน่าจะเป็นปลาสักดำนะโลละ80เท่านั้นเองปลาโอโลเท่าไหร่คะ80 บาทเท่านั้นจาระเม็ดขาวด้วยโลละ320นะคะเก๋าไซส์จาน260เก๋าใหญ่24ปลาตาเดียว130ปลาอินทรีโล200เองปลาลิ้นหมา160นะคะเห็ดโคน160กั้ง60 บาทเท่านั้นนะทุกคนกุ้งเล็กอยู่ที่130นะคะปูเล็กต่างๆอยู่50 บาทกุ้งขาว160แชบ๊วย380หรอ220ก็มีส่วนไซส์ใหญ่นะคะโลละ600นี่แชบ๊วย600 บาทเท่านั้นถ้าราคาเบาๆ200ก็มี200 บาทเท่านั้น120ปลามันพวกหอยต่างๆแกะแล้วถุงละ120ปูดำปูไข่นะคะโลละ650อันนี้750ไซส์ใหญ่ปลากระบอก140เท่านั้นนะสดๆเลยโอ้ปลาทูน่ากินมากเลยค่ะปลาทู120ทูใหญ่ละปลาทูใหญ่120นะอินทรี220เองสดๆเลยนะกุ้งเล็กอย่างนี้โลละ80เท่านั้นเองจะเอาไปทำกุ้งแพขายก็กำไรนะคะเดี๋ยวเราซื้อไปตกปลากันเมื่อกี้ยังเห็นมันกระดิกอยู่เลยข้างในตลาดส่วนใหญ่ข้างในตลาดเป็นกุ้งนะกุ้งกุลาดำหรือว่ากุ้งมาลายโลละ330หูตัวใหญ่มากนี่ราคาเดียวกันหมดเลยเหรอปะหู330ทำไมมันถูกจังขายตั้งแต่ตี 2 ถึง 10 โมงโอ้มีคุณป้าขายกุ้งสารพัดเลยนะคะเยอะมาก180 170โลละ300ตัวใหญ่มากอะโลละ320ตัวโลนะไปถึงดีด้วยนะ10 ตัวใหญ่มากปลาหมึกต่างๆก็มีหลายไซส์หลายราคานะคะกินตลาดนี้แค่40 บาท50 บาทก็มีนะคะไม่แพงมาซื้อกันได้นะโอ้250สวยๆเลยเพลงเลยเนี่ยไม่มีใครเหลือโอ้น่าซื้อไปหมดเลยใช่ไหมคะ
เราไปต่อกันที่อีกตลาดหนึ่งดีกว่าค่ะตลาดนี้อยู่ใกล้ถนนเลยตลาดลาวบางปะกงค่ะปักหมุดแล้วไปกันได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตอนเช้ามีอะไรขายบ้างนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5:44 นาทีนะคะโอ้มีปลาทูโลละ100ปลาสากโลละ100กระพงไซส์เล็ก120ไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็120นะเราก็มี120แต่ละร้านราคาพอๆกันนะคะประมาณโลละ100ไซส์แดงก็โลละ100อย่างนี้ตะกร้าเท่าไหร่คะ50 บาทตะกร้าหนึ่งตัวเล็กๆโอ้โลละ60ก็มีเป็นปลาทูมันเนาะปลาโอดำนะคะโลละ100กูเราโลละ80นะตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่มาดูราคาปลาหมึกที่นี่กันเล็ก145นะคะใหญ่ขึ้นมาก็ไล่ราคาขึ้นมานะ240หมึกสาย150นะคะกุ้งอยู่ที่145บาทไซส์นี้145บาทนะ220ใช้ได้เลยนะกำลังผัดเลยค่ะกระดองอยู่ที่250สายใหญ่ปู135บาทเป็นปูม้าตายแล้วอุ้ยโอ้แมงกะพรุนดองจืด55บาทถูกมากน่าสนใจมากอันนี้นี่นะคะของราคาก็ประมาณนี้เลยเผื่อใครอยากจะมาแถวนี้นะคะก็เดี๋ยวดูราคากันก่อนนะอย่างนี้เท่าไหร่คะ200ครับ200นะโลละ200หอยนางรมถ้าครึ่งโลถุงนี้120นะหอยลาย60เองสดๆเลยนะคะส่วนหอยแครง200 170ก็มีหอยแมงคู่โลละ25บาทเท่านั้นอันนี้เป็นกุ้งน็อกเนาะหัวมัน130บาทเองโอ้หมึก210 130ก็มีไซส์หมึกกระตอยนะคะหมึกสาย140หมึกสายตัวเล็กนะคะหมึกใหญ่ๆก็มีนะราคาก็ตามนี้เลยทุกคน100ก็มีนะคะกุ้งไซส์เล็กหน่อย100บาทแต่เป็นกุ้งน็อกนะร้านปลาทูนึ่งน่าทานมากเลยเข่งละ50บาทตัวใหญ่มากตัวใหญ่อย่างนี้อ้วนๆนะ50 60 40ก็มีเป็นปลาทูตัวใหญ่35โหน่าซื้อมาก25บาทก็เป็นไซส์เล็กกำลังกิน20บาทก็มีนะคะได้ตั้ง3ตัวเนี่ยนี้เป็นราคาปลาทูเค็มนะคะมีหลายไซส์หลายราคา100ก็มี80ก็มีนะคะปลาหางแข็งเค็มอยู่ที่กิโลละ80บาทเองกุ้งขาว180นะคะสวยนะกุ้งสวย180ก็ใช้ได้แล้วอ่ะไม่แพงนะคะหรือปลาหมึกต่างๆนะก็มีเริ่มต้น130แมงกะพรุนนี่ไม่แพงนะคะใครอยากเอาไปทำยำนี่แซ่บเลยเนาะ75บาทเองเหรอทำไมมันถึงถูกอ่ะเป็นหมึกนอกอ๋อเป็นหมึกนอกถ้าเป็นหมึกไทย150หมึกยักษ์ออกตัวปูใหญ่ๆ85ก็มีน่าจะเป็นหมึกนอกมีสารพัดหมึกเลยนะคะหมึกใครจะทำหมึกย่างก็ร้านนี้ได้เลย60บาทก็มีปลาตากแห้งต่างๆนะคะมีปลาสลิดตัวเล็กๆอยู่ที่แพละ25บาท wow. หรือตัวใหญ่ๆก็โลละ180นะคะเลือกได้หรือยังคะว่าจะไปตลาดไหนดีชอบทั้ง2ตลาดเลยค่ะมีบางอย่างที่อีกตลาดหนึ่งไม่มีเพราะฉะนั้นคงต้องเดิน2ตลาดละราคาของแต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะถ้าใครไปแล้วแตกต่างหรือถูกหรือแพงยังไงคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าเราจะพาไปไหนรอติดตามชมกันค่ะ